ปากมดลูกนะครับมีสาเหตุที่ชัดเจนมากนั่นคือเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งครับชื่อว่าไวรัส HPV นะครับไวรัสตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาติดเชื้อที่ปากมดลูกของเรานะโดยมากก็มาจากการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะครับแล้วก็ฝังตัวเข้าไปในสู่เซลล์ปากมดลูกของผู้หญิงนะครับแล้วก็ฝังตัวอยู่นานเลยทีเดียวใช้เวลาประมาณสักช่วงเฉลี่ยสัก10 ปีขึ้นไปนะครับนะในระหว่างนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้เซลล์มะเร็งปากเซลล์ผู้หญิงเนี่ยค่อยๆกลายทีนิดทีนิดจนกลายเป็นมะเร็งในที่สุดนะครับเชื้อไวรัสตัวนี้โดยมากมาจากการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์แต่อายุยังน้อยนะครับเริ่มมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยก็เริ่มมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อไวรัส HPV นี้ได้นะครับก็มาจากฝ่ายชายนี่แหละครับนะผู้หญิงที่มีคู่นอนหรือเปลี่ยนคู่นอนหลายๆคนนะครับก็จะมีโอกาสติดมากขึ้นนะครับมีหรือแม้กระทั่งมีลูกหลายๆคนนะครับก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมีประวัติว่าเคยติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์บ่อยๆนะครับสูบบุหรี่นะครับกรณีกลุ่มพวกนี้นะครับหรือเป็นผู้หญิงที่ทำงานบริการนะครับอาชีพพิเศษก็อยู่ในเข้าข่ายที่จะมีโอกาสติดเชื้อมะเร็งปากมดลูกติดเชื้อ HPV แล้วก็นำไปสู่มะเร็งปากมดลูกได้ง่ายขึ้นครับอาการของมะเร็งปากมดลูกจะเห็นว่าตัวมะเร็งตัวไวรัสเนี่ยไปเกาะที่ปากมดลูกแล้วก็ใช้เวลาคล้ายๆเพาะเชื้อฝังตัวอยู่นานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาอาการแรกๆเลยก็คือไม่มีอาการนะครับส่วนใหญ่ของผู้หญิงในระยะแรกที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะไม่มีอาการนะครับจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยเวลามะเร็งลุกลามขึ้นเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการทีละน้อยที่พบบ่อยก็คือมีเลือดออกผิดปกติจากช่องคลอดนะครับมีเลือดออกกระปิดกระปอยไม่สัมพันธ์กับรอบเดือนนะครับมีเพศสัมพันธ์แล้วเลือดออกผิดปกตินะครับเกือบทุกครั้งนะครับต่อมาอาจจะมีตกขาวผิดปกตินะครับมีกลิ่นเนื่องจากมีการอักเสบติดเชื้อตามมาได้นะครับถ้าโรคนั้นมะเร็งลุกลามมากขึ้นก็อาจจะเริ่มถึงขั้นปวดท้องน้อยนะครับอาจจะคลำก้อนได้ที่ตัวในช่องคลอดนะครับหรือเบื่ออาหารน้ำหนักลดนะอาการแบบนี้ก็เป็นอาการของมะเร็งได้อันนี้การป้องกันของมะเร็งปากมดลูกถ้าดีที่สุดก็คือไม่มีเพศสัมพันธ์คือลดการความเสี่ยงนะครับหรือมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนะครับนั้นพฤติกรรมเนี่ยก็เราต้องปรับพฤติกรรมหนึ่งก็คือว่าไม่ควรจะมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะครับไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อยนะครับหรือถ้าเกิดมีเพศสัมพันธ์แล้วควรจะป้องกันการติดเชื้อที่จากเพศสัมพันธ์นะครับโดยการใช้ถุงยางอนามัยนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยถ้าเกิดเราผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์แล้วก็ควรจะได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกประจำทุกปีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีปัจจุบันก็เราก็มีวัคซีนฉีดนะครับเพื่อป้องกันไวรัสตัวนี้ได้มะเร็งไม่กี่ชนิดในโลกนี้ที่สามารถมีวัคซีนนะครับป้องกันมะเร็งได้มะเร็งปากมดลูกก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกปัจจุบันเนี่ยก็หลักๆเลยเรามีเอาเป็นว่า2ยี่ห้อแล้วกันนะครับเรื่องของชนิดเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับโดยเรียกว่ายี่ห้อหนึ่งเนี่ยเขาก็คือทั้ง2ยี่ห้อเนี่ยป้องกันสายพันธุ์หลักที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้คือสายพันธุ์ที่16กับ18นะ HPV ชนิด16กับ18นะครับทั้ง2ยี่ห้อนี้มีหมดนะยี่ห้อหนึ่งเนี่ยเขาทำเฉพาะ2สายพันธุ์นี้นะครับก็เป็นแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์หลักเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นตัวก่อให้เกิดมะเร็งในราวๆ 70% ของสายพันธุ์ทั้งหมดนะครับแต่เขาจะเพิ่มอีก2สายพันธุ์ซึ่งเป็นพี่น้องกันเป็นไวรัสพี่น้องกันก็เป็นไวรัสที่ป้องกันหูดหงอนไก่อีก2ชนิดนะครับก็อยู่ที่คนไข้เราเลือกใช้นะครับก็ประสิทธิภาพในการป้องกันมะเร็งเนี่ยใกล้เคียงกันทั้งคู่ครับการฉีดวัคซีนนะครับก็เป็นการป้องกันโรคระดับปฐมภูมิคือป้องกันการเกิดโรคตั้งแต่ก่อนติดเชื้อด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนเรามีภูมิต้านทานตั้งแต่แรกก็จะยิ่งดีนะครับจะเห็นว่ากลไกการเกิดมะเร็งปากมดลูกนั้นเกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่มาจากเพศสัมพันธ์เป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเห็นว่าการมีเพศสัมพันธ์ก็จะมักจะเกิดในช่วงวัยรุ่นช่วงแรกๆนะครับถ้าเกิดเราให้วัคซีนตั้งแต่
คนเราคนไข้ที่เป็นเด็กนะครับในช่วงอายุจากการที่มีไวรัสออกมาเนี่ยก็ศึกษาว่าช่วงอายุประมาณ9ถึง14 ปีนะครับในช่วงนี้ที่เป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็จะได้ประโยชน์สูงสุดของกลุ่มเด็กนะครับก็คือว่าเขายังไม่ได้มีพฤติกรรมหรือมีแฟนมีเพศสัมพันธ์นะฮะการให้วัคซีนช่วงนี้นอกจากจะป้องกันได้ตั้งแต่แรกแล้วระดับภูมิต้านทานในเลือดเขาก็จะสูงมากนะครับแล้วก็ระยะยาวก็จะได้ผลดีด้วยคราวนี้วัคซีนไอตัวมะเร็งปากมดลูกเนี่ยถ้าเราดูวิธีการเกิดของมันคือมันก็มาเกิดจากเพศสัมพันธ์เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพศสัมพันธ์เนี่ยมันก็มาจากผู้ชายด้วยเหมือนกันนะครับนะแต่ผู้ชายเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยการเป็นมะเร็งก็เกิดขึ้นได้แต่ไม่มากนะครับตัว HPV ไวรัสเนี่ยสามารถเกิดมะเร็งในผู้ชายได้ก็เป็นพวกมะเร็งองคชาตนะครับมะเร็งทวารหนักนะครับซึ่งอาจจะอยู่ในกลุ่มชายรักร่วมเพศนะครับนะแต่อัตราอุบัติการเกิดเนี่ยอาจจะน้อยกว่าผู้หญิงนิดหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็ผู้ชายจะมีภูมิต้านทานที่ดีกว่าผู้หญิงนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราให้มะเร็งให้วัคซีนในการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งในผู้ชายเนี่ยนอกจากผู้ชายจะได้รับภูมิต้านทานป้องกันมะเร็งแล้วด้วยก็ยังมีภูมิต้านทานที่จะลดไม่มีไวรัสในการเป็นพาหะนะครับนำโรคไปสู่ผู้หญิงได้